มื่อคืนฝนตกลมแรงเช้าเดินมาดูจะพวกกล้วยไข่มันหน่อยพวกต้นไม้ไม่ล้มกันไม่เป็นไรนี่มีลูกแล้วนะครับกล้วยไข่หน่อก็มีฝนมาดีๆเขาแยกย้ายไปปลูกที่ใหม่มะม่วงอันนั้นปลูกถั่วไว้นี่อันนี้เจ้าต้นชะม่วงใช้ได้เลยน้ำมันล้นสระอีกแล้วผักสวนครัวที่ปลูกไว้พอได้กินเองปลูกไว้หลังบ้านตะไคร้โอ้โหแสดงว่าปลายังไม่ออกกันไปได้ไหนดูดิไอ้ช่อนปลาเลยนี่นะอุ้ยนั่นน่ะปลาขยงเต็มเลยอุ้ยแยงเต็มเลยนะตายแล้ว